เฮ้ยอยู่เฉยดิเดี๋ยวโดนนักท่องเที่ยวนะตายเป็นป่ะเนี่ยเดี๋ยวโดนนักท่องเที่ยวนะคะมีแบบกระแทกกันบ้างไหมหลบ ใช่เหมือนจะกระแทก หลบมือพ่อเองก่อน ไม้ เดี๋ยวจะ เอ โด ง น ก็ สอ จะโด บ นหัวพ่อวันนี้จะพานายทำการยูทูบเบอร์กู600 วิวควายเก่งจัง หาทางนั่งอยู่ตีโค้ง ไปทางนั้น ตีโค้งพาหลานไปเที่ยวกันตั้งร้านอ่ะนัดไม่หลุดตอนนั้นใช่ไหมพ่อ มึงก็จะพูดสินี่ไม่ได้ พ่อจะพาไปไหนพ่อเอาไปเดี๋ยวได้ หมดรอบแล้วได้รอบหนึ่งนะหมดรอบแล้ว หมดรอบจริงคนน่ะพาไปวัดกันไม่ตอนแรกคุณนึกว่าวัดมันจะอยู่ไกลไปอีกนะเนี่ยแต่มันใกล้วัดมากเลยนะไม่แต่ก่อนเห็นมันจะมีไอ้นี่ที่เรามาตกปลาตรงนี้แล้วโอ้ได้อีกแล้วมั้งเนี่ยได้อีกแล้วมั้งเนี่ยก็มีคนนี้ด้วยเหรออ๋อที่ขายขนมปังใช่ไหมนั่นแหละแพงก็ติดตกหน้าแพไม่ได้ได้ไงอ่ะเขาตีมาแล้วเนี่ยตรงไหมเนี่ยสายเป็นงูเลยวะแต่น้ำลดเยอะมากเลยฝนไม่ตกหรอตกเฮ้ยคุยกับไกด์เหรอคุยไกด์นำเที่ยวเอาเบ็ดมาป่ะน่ะเอาเบ็ดมาป่ะไม่เอามาเลยสักคันหาหัวคนที่มาเธอโอ้โหขี่เจ็ตสกีได้ไหมได้หมดก็เมื่อก่อนคนขี่เยอะตลาดเมื่อก่อนนะตลาดอันนี้เล่นเรือเริ่มจมที่นั่งชิวๆนะคะคาเฟ่แต่ก็ไม่ใช่เฮ้ยทำไมฝั่งนี้เขาไม่เอาผักตบขึ้นเลยวะเขาไม่ได้มาผักตบไม่ติดนี่
เขาเรียกว่าอะไร ฟองภาษาชาวบ้านนี่อะเอาอะไรมาเฮ้ยนกเฮ้ยนก เออ เฮ้ยนก เออ โอ้ เป่าเองเราดิ อืม โอ้มาด้วยก็มาช่วยเด็กให้เดี๋ยวพ่อจะไปขึ้นเราก็พาไปทางย้อนกดนะ เออ ยังเก่งอยู่ยังเก่งอยู่ นก อ๋อ ไม่รู้ว่าจะมองว่าเอ้ยแบบเรื่องแบบกลัวข้างหน้าก็กลัว ถ่ายของ อ่ามันเอียงเพราะมึงไหมเนี่ย ทางไม่ได้ เราช่วยบังคับเองไง ต้องรีบลงเดี๋ยวมันไม่ได้เดี๋ยวจะไม่ได้ลงเรือ แล้วมันถึงว่ามาสองสามคนใช่ไหมแต่นั้นมาจะมีเราช่วยด้วยกัน นะผู้ใดตกไปไหนบ้านผู้อื่น โอ้ยอยู่เฉยๆเออ ไม่จริง มันคนน้อยๆมันจะไม่ไปไว หมายแง่ แรงตามติดแล้วแรงตัวใสนะตัวใสกับแรงตามติดแล้วแรงสวนหน้าครับแต่คนน้อยๆมัน จับสัตว์น้ำจะตกได้ เบาบอลตัวคนนี้ เขาก็ตายเลยนะ เบาเครื่องเบาเครื่องได้ พ่อนี่ห่าวนี่ห่าวเด็กเขาดินี่ห่าวนี่ห่าว ไม่มาอย่างนี้ นี่ห่าวมานี่ห่าวมาเอ้ยพยักหน้าด้วย มันยี่ เขาจะเรียกเราเหมือนกัน แล้วเขามาก็แรงฟันข้างน้ำข้างมันไหลแรง คนไหนมาก็โชคดีหน่อยให้เราเข้าข้างทาง เออ โชคร้าย กูยอมโชคร้ายดีกว่าไม่อยากโชคดีเดี๋ยวเข้าข้างทาง นี่แต่จะเข้าตมค่ะเข้ามือลงไหม เออ สัมผัสดีไหม ไม่อยากสัมผัส รถกับแมวนั่งก่อนนั่งไปแต่นำเที่ยวเหรอนู่นน่ะดูแมวดิ จักกะให้เบิ้ง ย้อนน้ำในน้ำมันไหลมาเตรียมตัวนะเตรียมตัววัดก่อนหน่อยเดี๋ยวแล้ววัดทางคลองนะวัดตัวก็ตัวไอ้แค่สัมภาษณ์เลยมันเอา เห็นเลื้อยตรงคือไม่ใช่พญานาคนะนี่อันนี้เอง ดอกไม้เรียบร้อย ตับน่าแบบเนี่ยมีมากันเนี่ย หรอก็ว่าอยู่นะทำไมมันคิดไอ้นี่อย่างนั้น เดี๋ยวมันเย็บเลยจะลงเขาไม่ดับเครื่อง ว่าอะไรลูกมันเงียบเรือนี่มันดูเบา
เรียบร้อยกูกลับมาบ้านปลอดภัยแล้ว ไม่ใช่บ้านค่ะ เออ เดี๋ยวไปนู่นต่อ ไปเถอะขึ้นนี้ก็ได้